อ้าวถามตัวเองก่อนชีวิตตัวเองมีสีสันอะไรให้ไม่น่าเบื่ออยู่วัดได้ไม่นานหรอกไม่มันรบกวนปิดถือเลยครับไม่มีสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่เจนนะครับกำลังจะไปประชุมครับเรากำลังคิดว่าจะทำช่อง YouTube อย่างเป็นทางการขึ้นมาซึ่งวันนี้มันคือการประชุมแบบจริงๆจังๆครั้งแรกปกติจะเป็นการคอลไลน์แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นการแบบมาประชุมกันแบบเห็นหน้ามาพูดคุยกันแบบชัดเจนครั้งแรกนะครับผมก็วันนี้ที่จะพูดถึงก็น่าจะเป็นเรื่องที่ช่องคอนเทนต์ที่จะทำในช่องแล้วก็วันที่เราจะปล่อยพวกเขาเรียกว่าอะไรรายละเอียดต่างๆแหละพวกรายละเอียดของช่องต่างๆครับผมคอนเทนต์ของวันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ EP ใน YouTube ด้วยที่เราจะปล่อยใช่อยากให้มาเห็นจริงๆว่าเฮ้ยเริ่มต้นในการที่จะทำเบื้องหลังในการที่เรามาคิดกันว่าอยากจะทำนู่นนี่นั่นมันมีอะไรบ้างมันเป็นยังไงบ้างขั้นตอนมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยโอเคแล้วเดี๋ยวนี่น่าจะใกล้ถึงแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เจนฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแต่ในความรู้สึกเจนตอนแรกสุดเลยนะเจนก็ไม่อยากให้ใช้ชื่อสิงโตปรัชญาอยู่ดีนะทำไมเป็นรู้สึกว่ามันไม่ว้าวอ่ะคืออย่างสมมุติเวลาการตั้งชื่อช่องหรือการสมมุติว่าเวลาเราเข้ารายการสุดท้ายแล้วเราจะฝากว่าฝากกดติดตามกดแชร์กดนู่นกดนี้มันจะต้องเป็นคำพูดแบบ2พยางค์หรือ3พยางค์ที่มันแบบดูเฟียสโดนแล้วแบบคนอยากเข้าถึงหรืออะไรเงี้ยคือพอสิงโตปรัชญามัน5พยางค์แบบว่าอย่าลืมมากดติดตามช่องสิงโตปรัชญาคือจะว่ามันดูยาวไม่ติดเพราะว่าน้องมีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันคือตัวสิงมันทุกวันนี้เวลาคนใช้สิงโตอ่ะทุกคนจะติดกับคำว่าสิงโตปรัชญาอยู่แล้วคือคอนเทนต์มันต่างกันอย่างคนที่ใช้ชื่อช่องเป็นชื่อช่องที่มันว้าวเพราะว่าตัวเขาไม่ได้มีฐานแฟนคลับที่มาดึงมันเข้าใจแต่เนี่ยก็กลับมองว่าในส่วนเดิมอ่ะอันเนี้ยเราทำเพื่อที่จะให้แฟนคลับดูก็จริงแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเผื่อมีคนอื่นๆหรือฐานแฟนอื่นๆที่สุดท้ายมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบสิงโตปรัชญาก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติจุดประสงค์ที่เจนคือต้องการสร้างเอาดรอคนอื่นเข้ามาด้วยอ่ะมันควรที่จะเป็นชื่อที่มันลิงก์กับคอนเทนต์อยู่ดีมันควรจะลิงก์กับคอนเทนต์ด้วยเรียกว่าอะไรมันควรจะเป็นชื่อที่เหมือนพูดปุ๊บแล้วรู้ว่าสิงโตปรัชญาเนี้ยนึกออกป่ะคือมันควรเป็นชื่อที่พูดปุ๊บระวังนึกขึ้นมาได้เลยว่าคือใครอ่ะว่าอะไรอ่ะตอนแรกสมมติที่คิดไว้คือเป็นสิงโตโกอาลาวโกอาลาวอะไรนั่นน่ะแก๊สอะไรมันก็จะดูคือพอเป็นสิงโตโกอาลาวปุ๊บอะมันจำกัดคอนเทนต์มากเกินไปหรือว่ามันจะต้องพาเที่ยวซึ่งจริงๆแล้วอะเราอยากให้มันเป็นอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับน้องไลฟ์สไตล์ความชอบความเที่ยวขี้เกียจนู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วมันเอาทุกสิ่งอย่างมาทำเป็นคอนเทนต์ได้หมดใช่เพราะฉะนั้นนั่นคือสิงโตปรัชญาเพราะฉะนั้นมันคือสิงโตปรัชญาถ้าพี่ไปเปลี่ยนชื่อช่องอื่นมันก็จะจำกัดคอนเทนต์ไปอีกเก็ตปะเหมือนทุกวันนี้เราจะดูอะไรเราไม่มานั่งไม่มันรบกวนปิดถือเลยค่ะไม่มีออกจากห้องประชุมไปเลยแบบนี้ชอบอย่างนี้ชอบไม่เห็นออกไปเลยลืมเลยไหมน้องบวชทีเนี้ยช่วงที่บวชหรือว่าช่วงที่หายไปตรงเนี้ย7 วันเองอาทิตย์นึงน่าจะประมาณนั้นอยู่วัดได้ไม่นานหรอกจริงปะล่ะอยู่วัดเขาห้ามทำอะไรห้ามเล่นเกมห้ามเล่นโทรศัพท์ห้ามกินแบบเรื่องกินเราไม่ค่อยห่วงหรอกเพราะเนี่ยหลับตายยาวได้แต่ว่าประเด็นคือห้ามเล่นเกมห้ามเล่นไม่ได้หลับนะตื่นแต่ตี 3อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมองว่าไอเนี่ยไม่น่าจะอยู่กับชีวิตแบบนี้ได้แบบเป็นแบบเกินอาทิตย์3 วันก็ไม่เหลือแล้วให้เวลาเถียงตี 3ต้องตื่นใช่ปะนี่ยังไม่นอนเห็นปะเราจะไปนอนกลางวันไม่ได้เขาห้ามนอนกลางวันทำไมไม่ได้
เขาต้องปฏิบัติธรรม เขาต้องปฏิบัติธรรมกวาดลานวัดทำนู่นทำนี่แล้วตอนตกเย็นก็คือห้ามกินแล้วกินก็ต้องกินเป็นเวลาใช่ไหมเช้าเที่ยงแค่นั้นหลังจากนั้นกินไม่ได้แล้วกินได้แต่นมกับน้ำเปล่าถูกป่ะ เราก็กินนมเรื่อย แต่คอนเฟกไม่ได้นะ ห้ามเคี้ยวอ่ะ อ๋อมันสามารถทำได้กินข้าวเปล่าแล้วเกินเลย นรก is calling งั้นก็ตามนี้ก็คือสรุปชื่อช่องเราใช้ชื่อสิงโตปรัชญาแล้วก็คอนเทนต์ที่ทำโดยภาพรวมทั้งหมดก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบพวกไลฟ์สไตล์ความชอบหรือว่าอาจจะเป็นเทรนด์นะเวลานั้นๆที่แบบว่ากำลังมาแล้วก็ให้น้องได้ลองไปทำอันเนี้ยคือเป็นความคิดเจเลยนะไม่ต้องไปยิงกับของน้องคือ ถ้ามันใช้ความเป็นน้องทั้งหมดอ่ะบางทีมันอาจจะดูน่าเบื่อเกินไป อ้าวถามตัวเองก่อนชีวิตตัวเองมีสีสันอะไรให้ไม่น่าเบื่อ ๆทุกวันนี้มีกันทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องมีให้ทำอะไรในสิ่งที่ไม่ชอบบ้าง เป็นโจทย์ที่บังคับบ้างหรือ เช่น ไปสวนสนุกแล้วต้องเอาผู้จัดการขึ้นไปเล่ อั น นนั้น ด้วย เขาไม่เรียกว่าเป็นโจทย์บังคับ แล้วก็ไม่ติดคือสามารถทำได้แต่กูต้องเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นคนเดียวที่ได้ไปอยู่ในนั้นแน่ๆ ไม่ใช่กูแน่นอน และอีกอย่างหนึงก็คือตัวคลิปเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นว่าจะต้องแบบเป็นน้องเพียวๆทั้งหมดอาจจะมีเกสได้ทีมงานทุกคนสามารถแบบเข้ามาพูดคุยหรือว่าพูดหลังกล้องเข้ามาได้ทั้งหมดหรืออะไรเงี้ยทุกคนที่อยู่รอบข้างมีสิทธิ์มีส่วนได้หมดอะไรเงี้ยในการที่จะทำช่องตัวนี้ แล้วก็เรื่องวันออน เราจะปล่อยทุกวันหวยออกเวลา 18 นาฬิกานะครับผมบางวันก็อาจจะมีเลทบ้างแล้วแต่สถานการณ์แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีสถานการณ์อะไรช่วงนั้นเราอาจจะยืดหยุ่นได้ในการปล่อย แต่ถ้าหวยออกแบบวันเคลื่อนวันอะไรเงี้ยเราก็ตามหวยนะ บางทีเราก็อาจจะอ้างหวยแหละแต่ว่าจริงๆ ตัดไม่ทัน แล้วก็มีตัวคลิปจริงๆ ก็อยากจะให้อยู่ประมาณแบบ8-10 นาทีประมาณนี้แหละไม่เกิน มันสามารถยืดกว่า 10 นาทีได้ ก็ไปชั่วโมงแล้วค่อยดู เก็บตอนสิงนอนเนี่ยก็สามารถยาวไป6 ชั่วโม โน ง จ้าเขาสามารถรู้ยังว่าเขาเอามาทำเร็วได้นะฮะเหมือนแพนด้าอย่างนี้เหรอจ่ายเงินเข้ามาดูนี่นอนอย่างนี้เหรอ ก็บอกว่าชื่อช่องก็คือสิงโตปรัชญานะครับผมสิงโตปรัชญาติดกันไปเลยนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างrepresentของความเป็นไลฟ์สไตล์ของสิงเองแล้วก็ค่อนข้างจะไปเรื่อยเปื่อยพอสมควรเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นชื่อนี้แหละมันค่อนข้างกลางนี้แหละตอนนี้ไม่แน่ใจว่าทุกคนสามารถเข้าไป subscribe ได้หรือยังแต่ว่าก็ฝากให้ทุกคนเข้าไป subscribe ก่อนวันที่1 พฤษภาคมนี้นะครับ แต่คลิปนี้มันออกคลิป2ไม่ใช่เหรอ ผมขอปิดวาระการประชุมวันนี้แต่เพียงเท่านี้เพราะผมหิวข้าวแล้ว เพราะว่าคลิปอื่นไม่ออกแล้ว ไม่ได้ ต้องพูดว่ามันเป็นแบบไลฟ์สไตล์แสดงความเป็นตัวตนแล้วลองเข้ามาดู เขามาคืออะไร ลูกน้ำล่าง น้ำอ่ะ มึงไม่น่า เห็นไหม โอ้ย มัน กูทำให้ดูกูจะบ้าตายรายวัน